สวัสดีครับ Channel ปอนรีวิวในวันนี้นะครับก็จะมารีวิวเจ้าตัว Psycho 5อีกเรือนหนึ่งเห็นครั้งแรกแล้วค่อนข้างจะแบบถูกชะตามากๆนะฮะก็เลยกดซื้อมาอย่างรวดเร็วเลยนะครับซึ่งวันนี้ก็จะมาให้ดูกันด้วยนะครับนั่นก็คือ Psycho 5ในรหัส SNKE01K1 นั่นเองนะครับที่ต่างประเทศเนี่ยบางคนเขาก็จะเรียกรุ่นนี้ว่า Psycho 5 Explorer นะครับก็แน่นอนว่าหน้าตาเนี่ยมันก็คล้ายกับรุ่นพี่อย่างตัว Rolex Explorer นั่นเองนะครับเดี๋ยวเอามาเทียบให้ดูแป๊บหนึ่งว่ามันเป็นแบบฝาแฝดรุ่นพี่รุ่นน้องกันยังไงนะฮะด้านขวาเป็น Rolex Explorer 2 นะครับคือมี mood and tone ที่คล้ายกันนะแต่ว่าการวางคอมโพสหรือว่าการดีไซน์ตัวเรือนหลายๆอย่างเนี่ยผมว่าต่างกันแบบสิ้นเชิงเลยนะฮะมันอาจจะดูคล้ายๆกันก็เพราะว่ามันมีไอ้ขอบด้านนอกเนี่ยที่มันดูเป็นฟีลลิ่งเดียวกันแต่ว่าจริงๆฟังก์ชันคนละเรื่องกันเลยนะครับต้องบอกว่า Rolex ฟังก์ชันเขาจะเต็มกว่ามากๆนะฮะเรือนนี้นะครับผมเห็นครั้งแรกเนี่ยผมนึกว่ามันมีขนาดใหญ่พอสมควรนะฮะแต่ว่าพอซื้อมาเสร็จปั๊บเปิดกล่องมานะฮะกลายเป็นว่าเอ้าเล็กซะอย่างนั้นนะฮะไม่ได้ใหญ่อย่างที่ผมคิดอ่ะซึ่งถ้าเกิดวัดให้ดูนะครับมันอยู่ที่ประมาณ 36.5 มิลนะครับซึ่งถือว่าเป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างจะเล็กพอสมควรเลยนะฮะถ้าเกิดเทียบกับนาฬิกาสไตล์แบบ Explorer อะไรแบบนี้นะฮะไซส์มันก็จะอารมณ์คล้ายๆกับ SN XS 73 หรือ 79 อะไรแบบนั้นนะครับซึ่งดีไซน์ของมันเนี่ยถึงแม้หน้าตามันจะดูเป็นแบบสไตล์ Explorer นะครับต้องบอกว่ามันไม่ได้ใกล้เคียงกับความเป็น Explorer เลยเพราะว่าอย่างตัว Rolex Explorer เนี่ยฟังก์ชันด้านนอกของเขาเนี่ยมันจะเป็นตัวเลขของชั่วโมงนะฮะซึ่งมันจะมีเข็มแดงเนี่ยที่เดินตามตัวเลขขอบด้านนอกสุดนะครับพอเข็มแดงเนี่ยมันวนครบ1รอบปั๊บเนี่ยมันก็คือจะเดินครบ24ชั่วโมงมันก็จะใช้งานในการ track time zone ที่2ของเวลาได้นะฮะก็จะมีประโยชน์ในการไปต่างประเทศแต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยพอสังเกตดูดีๆอ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นะครับคือตัวเลขด้านนอกเนี่ยมันไม่ใช่หลักชั่วโมงอ่ะมันกลายเป็นแค่หลักนาทีธรรมดาเลยฮะคือว่าง่ายๆ look and feel ของมันอ่ะจะตีเนียนเป็นหลักชั่วโมงเหมือน Explorer นะฮะแต่ว่าฟังก์ชันการใช้งานจริงคือหลักนาทีธรรมดาเลยไม่ได้มีการดู time zone ที่2ใดๆได้ทั้งสิ้นนะฮะไม่เป็นไรถือว่าได้ฟีลความดูดีความแบบสปอร์ตมากขึ้นฟังก์ชันพื้นฐานนะครับวันที่แล้วก็เวลาปกติทั่วไปไม่มี GMT นะฮะแต่ผมชอบดีเทลตรงนี้มากเลยคือด้วยความที่หน้าตาแบบนี้เราจะคุ้นเคยกับ Rolex Explorer หน้าดำๆแบบนี้แล้วมันมีเข็มแดงๆเนี่ยมันจะเป็นภาพติดตาแล้วว่า Rolex Explorer 2 รุ่นนี้มันฟีลลิ่งประมาณแบบนี้นะฮะแต่พอมันเป็น Psycho ปั๊บกลายเป็นว่าถ้ามันตรงกับวันอาทิตย์เนี่ยตัวสีแดงอ่ะมันก็จะโผล่มาใน Date Window แบบนี้มันก็จะมีความแบบโทนสีคล้ายๆกันแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันไม่ใช่วันอาทิตย์นะครับผมลองหมุนวันให้ดูอย่างเงี้ยคือผมรู้สึกว่ามันจืดลงอาจจะเพราะว่าผมชินกับตัว Explorer 2 มาแล้วก็ได้นะฮะขาวไปหน่อยไม่มีสีแดงมาตัดเลยแต่พอมันเป็นสีแดงมันดูเท่มากเดี๋ยวเอาสีแดงกลับมาก่อนนะครับเพื่อความเท่ของเรานะครับเคสของ Psycho รุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีการดีไซน์ที่แตกต่างกับรุ่นอื่นๆอย่างสิ้นเชิงเลยนะฮะอย่างแรกเลยนะครับก็คือตรง end link ของเขาเนี่ยถ้าดูเผินๆเนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนว่ามันเป็น end link แบบที่เป็นเหล็กมาพับเหมือนกับ Psycho ทั่วไปนะฮะ end link บางๆตรงนี้ไม่ได้เป็นข้อตันแล้วก็สายเนี่ยมันก็เกาะเข้าไปข้างในแต่ในความเป็นจริงแล้วนะฮะเป็นเหล็กตันทั้งก้อนเลยนะครับถ้าสังเกตดูดีนะครับเราจะเห็นว่าไอ้ตรงที่มันด้านกับตรงที่มันเงาเนี่ยมันเชื่อมกันเป็นเนื้อเดียวเลยนะฮะมันไม่ได้แบบมีแยกชั้นออกมานะฮะพอมาดูด้านหลังเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามันเป็นขาแบบตันแบบนี้เลยนะฮะกลายเป็นว่านะครับตัวสายเนี่ยก็ต้องมาเกาะกับตัวเคสของนาฬิกาเนี่ยด้วยสปริงบาร์อันสั้นๆแบบนี้นะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นดีไซน์ของสายที่ค่อนข้างจะแปลกแนวจาก Psycho 5ที่เราเคยเห็นกันนะครับด้านข้างเนี่ยเขาก็จะมีรูให้ด้วยนะฮะเพื่อที่แบบเวลาจะถอดสปริงบาร์เนี่ยจะได้ง่ายๆหน่อยก็เอาอะไรจิ้มเข้าไปเนี่ยมันก็เด้งออกมาแล้วก็ด้านหลังเคสแบ็กก็โชว์เครื่องกลไกเหมือนเดิมนะฮะตามมาตรฐาน Psycho 5 ทั่วไปไม่ได้เป็นเครื่องที่ดีอะไรมากนะครับกันน้ำได้5บาร์นะฮะประมาณ50เมตรใส่ดำน้ำได้ประมาณหนึ่งนะครับผมมาดูที่ตัวดีเทลของสายกันบ้างนะครับสายเนี่ยมีอะไรต้องพูดถึงพอสมควรนะฮะด้วยความที่มันเป็น Psycho 5ในราคาแบบ 3,000 กลางๆถึง 4,000 แบบนี้นะครับแน่นอนว่าสายเนี่ยมันก็จะยังไม่เป็นสายแบบข้อตันแบบ Oyster อะไรแบบนั้นนะฮะซึ่งตัวนี้ถือว่าเป็นสายที่สร้างปัญหาให้ผมเอาเรื่องเหมือนกันอันนี้คือสายที่ถอดออกมาแล้วของนาฬิการุ่นนี้นะครับสายแต่ละข้อเนี่ยมันก็จะเชื่อมกันด้วยเหล็กแผ่นแบบนี้นะครับซึ่งเวลาเราจะทำการตัดสายนะฮะเราก็ต้องหาอะไรมางัดในรูตรงนี้งัดเพื่อให้เหล็กเนี่ยมันเด้งออกมาจากด้านบนแบบนี้นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ย Psycho 5 ทั่วไปเนี่ยผมสามารถงัดได้สบายมากด้วยอุปกรณ์แบบไม่ยากมากอ่ะอาจจะเป็นเข็มแหลมๆหรือหัวไขควงอะไรแบบนี้งัดเข้าไปก็ได้นะฮะแต่อันนี้ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่แข็งมากๆนะฮะอาจจะด้วยความที่ข้อมันใหญ่แล้วก็มันหนากว่า Psycho 5 รุ่นทั่วไปอ่ะงัดทั้งวันอ่ะยังงัดไม่ออกอ่ะสุดท้ายก็ต้องแบบไปให้ช่างที่ร้านนาฬิกาเนี่ยเขางัดให้นะฮะแล้วก็เห็นช่างเหมือนเสียไขควงไปแบบหลายอันเหมือนกันนะครับก็แบบรู้สึกผิดมากเลยยังไงใครที่จะเอาไปตัดสายเนี่ยผมอยากให้ใช้ความระมัดระวังในการแกะสายนิดนึงนะฮะถ้างัดไม่ไหวแบบผมเนี่ยก็เข้าร้านให้ช่างทำให้เลยดีกว่านะครับเพื่อความชัวร์นะฮะเดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะครับพอใส่ขึ้นข้อมือ 5.5 นิ้ว 14 เซนแบบผมแล้วนะครับก็จะออกมาประมาณนี้นะครับส
วยงามใช้ได้เลยทีเดียวนะครับมันก็จะรู้สึกเหมือน Rolex Explorer เบาๆแหละเพราะด้วยหน้าตาที่มันคล้ายๆกันผมว่าไซส์ 36.5 เนี่ยมันจะได้ฟีลลิ่งนาฬิกาแบบวินเทจประมาณนึงนะฮะก็อาจจะเข้ากับข้อมือเล็กๆของผมได้ดีกว่าพวกเรือนใหญ่ๆนะฮะไซส์แบบนี้เนี่ยผมว่าผู้หญิงก็อาจจะพอใส่ได้นะครับใครที่แบบเป็นสาวลุยๆหน่อยเนี่ยผมว่าใส่ได้ไม่มีปัญหาเลยจุดหนึ่งที่ชอบนะครับก็คือตรงที่เคสด้านข้างของเขาเนี่ยมันเป็นแบบ polish มานะฮะเป็นขัดเงามันก็ทำให้แบบมีความเล่นแสงมากขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยตัวสายเนี่ยใส่ไปแล้วเราอาจจะรู้สึกว่าแบบไม่ค่อยแน่นหนาเท่าไหร่นะครับด้วยความที่มันใช้สปริงบาร์แบบสั้นมากๆมาเกาะไว้ด้านในเนี่ยมันก็ทำให้แบบมันดูโยกเยกได้ง่ายพอสมควรนะครับอาจจะดูแบบไม่ได้แน่นหนาเท่าไหร่เวลาเราขยับเร็วเนี่ยมันก็จะรู้สึกเช็คแรงมากเลยนะฮะก็ต้องแบบทนๆไปนิดนึงตามราคาของนาฬิกานะครับให้ดูใกล้ๆนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัว Seiko 5 SNKE01 นะครับก็ลองไปหาเซิร์ชกันดูได้นะครับเห็นใน Lazada ก็มีขายอยู่นะครับเดือนนี้ราคาไม่แพงมากเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ